มาดูวิวทะเลหมอกนะครับที่พนาลีรีสอร์ทสวนพึ่งราชบุรีครับนี่เป็นยามเช้า6 โมงนิดพระอาทิตย์ขึ้นทางซ้ายนะครับเห็นขอบส้มๆขึ้นมาแล้วเป็นวิวที่สวยงามมากครับนี่คือบริเวณที่พักถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมากันนะครับ